ปี 2050 เมืองถูกแบ่งออกเป็นสองโลกศูนย์กลางหรูหราเต็มไปด้วยเทคโนโลยีและโลกอีกด้านแออัดมืดมนเหมือนถูกลืมเลือนฉันชื่อมิราอายุ 17 ความฝันของฉันคือการเป็นนักออกแบบเมืองสร้างที่คนธรรมดาจะมีศักดิ์ศรีแต่ในโรงเรียนความฝันไม่ใช่สิ่งที่เราได้เลือกระบบ AI วิเคราะห์คะแนนฐานะและบอกว่าอนาคตของฉันคือแรงงานซ่อมบำรุงแค่นั้นเพื่อนของฉันก็เหมือนกันใครอยากบินถูกบังคับให้ทำงานคลังสินค้าใครอยากเล่นดนตรีถูกส่งไปคุมเครื่องจักรหลายคนยอมรับเพราะคิดว่ามันคือความมั่นคงแต่ฉันไม่อาจทนได้ครูคนหนึ่งเคยบอกว่าอนาคตของเธอไม่ควรให้ระบบไหนมากำหนดคำนั้นติดอยู่ในใจฉันมันผลักให้ฉันลุกขึ้นสู้แม้ระบบจะพยายามทำให้เรายอมแพ้แต่ฉันเลือกก้าวออกมาแม้เต็มไปด้วยความเสี่ยงอย่างน้อยมันคือก้าวที่ฉันเลือกเองความฝันอาจไม่สมบูรณ์แบบแต่มันคือของฉันและฉันจะสู้เพื่อมัน